Welcome to Game Center ครับเพราะว่าตอนนี้เหรียญมันเยอะมากไม่เคยเห็นเหรียญเยอะขนาดนี้มาก่อนความเร็วในการดีไซน์อยู่ที่650เหรียญต่อนาทีเครื่องที่สูงสุดอยู่ที่800เหรียญต่อนาทีผมมีเหรียญฝากครับที่จะเป็นเหรียญของรูปทุกๆคนเลยนะครับเหรียญครับอยู่นะข้างหลังเป็นรูปผมกับอิงกับสบายข้างหลังของผมเป็นผมเดียวดายทัศนศึกษาโรงกษาปณ์ครับเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10เขาผลิตกันยังไงเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับเดินเร็วจังดูข้างๆไม่ทันข้างๆเนี้ยมันเป็นเหมือนเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในถังคือเป็นเหรียญแบบเหรียญแบงก์อ่ะสรุปเป็นเหรียญหรือเป็นแบงค์เนี่ยมันคือเหรียญแบบเหรียญแบงก์อ่ะเหรียญหรือแบงค์นะมันเป็นเหรียญน่ะที่มันแบงค์ว่างน้ำลายไม่เอาได้ไหมแบงค์ที่แปลว่าว่างเปล่าอ่ะยังไม่ได้สแตมป์ยังไม่ได้สแตมป์ลงมานี่ถัง700กว่าโลนะเขาบอกว่ามาจากแคนาดาออริจินมาจากแคนาดาผมเพิ่งทราบว่าเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10เหรียญ50ตังค์เหรียญ25ตังค์เหล่านี้จะเป็นเหรียญที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศครับแล้วเหรียญช็อกโกแลตอะครับพวกนี้ที่แบบแกะฟอยล์มากินช็อกโกแลตพวกนี้ถึงที่นี่ไหมครับถ้าจะไม่ผิดนะอยู่แถวลำลูกกาจะไปดูไหมเดี๋ยวกลับตรงนี้ก่อนเอาตอนนี้ก่อนมีบางเหรียญมาจากฮ่องกงอะนะเหรียญอะไรครับผมเหรียญเฉาเหวยเล่นหน่อยสัตว์แหมปูมาขนาดนี้ขั้นตอนแรกของการทำเหรียญก็คือการออกแบบลวดลายซึ่งหลังจากนี้คนที่จะให้ข้อมูลก็จะเป็นพี่ๆผอ.ของส่วนงานต่างๆวันนี้เราจะมีทั้งหมด5ส่วนงานนะครับเริ่มที่ส่วนงานออกแบบครับนี่คือไกด์คนที่1ของเรานะครับพี่ตุ่มนะครับพี่ตุ่มเป็นหัวหน้าส่วนงานออกแบบมีชื่อเต็มๆไหมครับพี่ส่วนงานนี้เป็นส่วนออกแบบเขียนแบบก็ดูแลเรื่องแบบเหรียญทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนเหรียญกระสาบที่ลึกและเหรียญที่ลึกของต่างจ้างทั้งหลายเดี๋ยวนะครับพี่เหรียญกระสาบหมุนเวียนก็ชนิดราคาที่เราใช้ในปัจจุบันในท้องตลาด5บาท10บาทก็คือเหรียญกระสาบหมุนเวียนแล้วเหรียญที่ระลึกคืออะไรครับเหรียญที่ระลึกก็คือเหรียญในวาระสำคัญที่จะทำในพิธีต่างๆในวาระสำคัญของประเทศไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับราชวงศ์เกี่ยวกับหน่วยงานสำคัญก็จะทำเหรียญออกมาแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือกระสาบที่ระลึกก็เป็นการบันทึกเรื่องราวต่างๆลงในเหรียญและมีราคาหน้าเหรียญก็จะมีเหรียญ10บาท20บาทปัจจุบันจะทำที่20บาท50บาทให้ประชาชนได้แลกและเอาสามารถใช้เป็นเงินได้สรุปแล้วคือเหรียญกระสาบคือเหรียญเงินเนี่ยแหละบาท10บาท5บาทเหรียญที่ระลึกอาจจะเป็นเหรียญพิเศษเหรียญพระอย่างนี้ทำไหมพี่ทำแต่เหรียญกระสาบที่ระลึกเป็นเหรียญที่ระลึกที่มีราคาด้วยเอาไปใช้เป็นเงินได้ใช้เป็นเงินได้ทั้งหมดดีไซน์ในห้องนี้เขียนมือเลยเหรอครับจะมีผ่านการออกแบบดีไซน์ด้วยการdrawing ร่างทั้งหมดเป็นภาพสเก็ตทั้งหมดแล้วก็ถ้าเป็นในวาระสำคัญพวกอักษรต่างๆเราก็จะประดิษฐ์เขียนขึ้นมาพอรูปต่างๆเนี่ยเราก็จะมีการวาดdrawingขึ้นมาเพื่อให้มีความสวยงามน้องเขาก็จะร่างรูปแบบเหรียญอะไรต่างๆเสร็จก็จะนำไปสแกนเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์แต่งอักษรให้คมเพราะว่ารูปบางรูปมุมบางมุมไม่มีภาพถ่ายเราก็ต้องใช้วิธีการหาภาพที่มาซ้อนแล้วก็วาดให้สมบูรณ์ตำแหน่งนี้นี่เข้ามาอยู่ตรงนี้ได้นี่ต้องเรียนอะไรมาครับเนี่ยมีทักษะด้านพื้นฐานด้านศิลปะมาแล้วเราก็จะมาสอนเพิ่มมาค่อยๆให้ฝึกจากง่ายๆขึ้นไปจนถึงรายละเอียดที่เป็นเหรียญกระสาบที่เกี่ยวกับเชื้อพระวงศ์เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะเพราะว่าจะมีฉลองพระองค์มีเหรียญมีดวงตาประดับหลายอย่างก็ต้องให้ถูกต้องหมดแล้วคำว่าง่ายๆเนี่ยครับมีเหรียญอะไรที่เราทำแล้วรู้สึกว่ารายละเอียดมันยังไม่ต้องเยอะเหมาะกับคนที่เริ่มใหม่ๆบ้างครับก็จะเป็นเหรียญที่ลึกทั่วๆไปอาจจะเป็นเหรียญพระเหรียญสั่งจ้างทั่วๆไปหรือที่ลึกของหน่วยงานอันนี้รายละเอียดอาจจะน้อยกว่าตรงนี้หน่อยนึงต่อจากขั้นตอนนี้เราไปไหนต่อครับถ้าเอาแบบรูปแบบอะไรเรียบร้อยหมดเนี้ยขั้นตอนนี้ก็คือจะทำเป็นรูปแบบสำหรับเสนอขอพระบรมราชานุญาตในกรณีที่เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนเหรียญกระสาบที่ลึกที่มีราคาหน้าเหรียญที่ใช้พระรูปทุกอย่างถ้าใช้รูปเราต้องขอเพื่อให้ท่านโปรดเกล้าลงมาเราถึงดำเนินการต่อในกรณีของเหรียญที่มีราคาหลังจากโปรดเกล้าลงมามันจะเข้าสู่ขั้นตอนของกฎหมายประกาศว่ารูปแบบนี้เป็นเงินตราใช้ชำระนี้ได้ตามกฎหมายอีกทีหนึ่งจากตัวเนี้ยก็จะเข้าสู่กระบวนการปั้นต่อปั้นต้นแบบถามนิดเดียวได้ไหมครับเหรียญเนี่ยที่ออกจากที่เนี่ยมีแบบไหนที่ไม่ได้เกิดจากการวาดด้วยมือไหมครับมีเป็นภาพถ้าได้ภาพที่สมบูรณ์นะก็ไม่ต้องแต่งอะไรมากก็สามารถใช้ภาพนั้นได้คือถ้าภาพนิ่งมาแบบถูกต้องอยู่แล้วเป็นแบบที่เราอยากจะได้พอดีไม่ต้องมีการเปลี่ยนก็สามารถใช้ได้เลยใช่ส่วนหนึ่งของเหรียญที่ลึกทั่วๆไปที่ไม่ใช่ราชวงศ์อันนี้ในวาระโลกศาสตร์ครบ160ปีเมื่อตอนปี63เราก็จะทำเหรียญลักษณะการดีไซน์เป็นเหรียญที่ระลึก
อ๋อเดี๋ยวนะครับอันนี้คือเอามาประกอบร่างกันนะครับ ใช่เอาประกอบจากโรงกระสาบมี 5 รูปแบบสถาปัตยกรรม เราก็เลยเอามาเรียงเป็น5สถาปัตยกรรมประกอบกันเป็นรูป เป็นแผ่น แผ่น รวมร่างนะครับ เป็นกึ่งลายไทยเป็นลายประจำยาม ที่พี่ตุ่มบอกว่าเรามีโรงกระสาบ5 แห่ง ใช่ มันมีที่ไหนบ้างครับ โรงแรกสร้างเมื่อปี 2403 สมัยรัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเป็นโรงกระสาบแห่งแรกตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวัง ปัจจุบันนี่คือเกิดไฟไหม้แล้วก็รื้อเปลี่ยนเป็นหน่วยของสำนักราชเลขาร5โปรดให้สร้างโรงที่ 2 ขึ้นมา ปัจจุบันคือพิพิธภัณฑ์วัดพระแก้ว อ๋อ ก็อยู่ในวังเช่นกัน ใช่ แล้วโรงที่3เนี่ยด้วยกับกระบวนการผลิตของเหรียญเยอะขึ้นอยู่ในวังก็ไม่เหมาะก็เลยแยกออกมา ย้ายมาตั้งตรงพิพิธภัณฑ์หอศิลป์เจ้าฟ้า ก็อยู่ตรงเชิงสะพานพระปิ่นเกล้า อ๋อ โอเค นั่นก็คือโรงกระสาบแห่งที่ 3 ส่วนแห่งทีสี่ 4 อยู่ที่สะพานควาย ย้ายมาอีกทีหนึงในสมัยรัชกาลที่ 9 ซึ่งโรงที่ 3 กับ 4 ยังทำงานอยู่ไหมครับ ปัจจุบันโรงที่ 3 นี่สมเด็จพระเทพขอให้ไปทำเป็นพิพิธภัณฑ์ อืม โรงที่ 4 นี่สำนักเลขาคณะรัฐมนตรีขอใช้ เราก็ย้ายมาอยู่ที่นี่คือโรงที่ 5 เมื่อปี 44 เปิดทำการในปี 46 ก็เลยเป็นโรงกระสาบที่ใหญ่ อันนี้คือเป็นเหรียญที่ระลึกซึ่งไม่ได้มีมูลค่าใช้จ่ายได้ถูกไหมครั ใช่ บ อันนี้เพื่อการสะสมเพื่อการเก็บเป็นที่ระลึก แล้วก็เป็นการทำเทคนิคต่างๆขึ้นมา สามารถแยกเป็นชิ้นก็ได้ประกบกันได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งทำคู่กันก็คือเหรียญ10 เหลี่ยม 10 เซน โอ้ ในวาระที่อยู่ในช่วงของรัชกาลที่ 10 เราก็เลยทำ10 เหลี่ยม 10 เซน ครับ แล้วก็มีการใช้การหล่อและใช้เทคนิคในการผสม ปัจจุบันหมดละปัญหากันเยอะอยู่สมควร คนที่อยากมาติดต่อขอทำเหรียญที่ระลึกเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำทรงกลมเท่านั้น ใช่ อ๋อ เหรียญพระที่เป็นรุ่นทรงโล่ลงได้หมด เหรียญมวยไทย เหรียญอะไรต่างๆทำได้หมด เอาไปดูปั้น สวัสดีครับ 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 อันนี้คือพี่ เด่นครับผม พี่เด่นเป็นผอส่วน ส่วนปั้นแบบหล่อแบบ พอเราได้แบบที่เป็นแบบวาดจากทาง กระดาษ พี่ตุ่ม ใช่ครับ เราทำอะไรต่อครับ เราก็มาขยายให้เท่ากับแบบแผ่นรองปั้นที่เรามีอยู่ ใช้การปั้นด้วยดินน้ำมันในตามแบบที่ทางออกแบบเขาออกแบบมาไว้ โอ้ละเอียดยิบ อันนี้คือดินน้ำมันเหรอครับ ดินน้ำมันครับจะเป็นดินน้ำมันสำหรับการปั้นมันไม่ใช่ดินน้ำมันแบบของเด็กเล่นทั่วไป ทำไมเราต้องปั้นใหญ่ขนาดนี้ด้วยครับ เพื่อเก็บรายละเอียดได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดว่าจะปั้นเล็กเนี่ยปั้นเล็กเท่ากับเหรียญจริงเนี่ยมันไม่สามารถเก็บรายละเอียด เล็กไป ได้ใช่ใช่ ปั้นไม่ไหว ใช่แล้วก็ปั้นเท่าใหญ่กว่าของจริงประมาณ 6-8 เท่า ตอนนี้ผมสงสัยแล้วว่าพอปั้นใหญ่ขนาดเนี้ยตอนจะไปหดสเกลเล็กทำยังไงอะครับ ณแต่ก่อนเนี่ยเราจะมีการส่งตัวเนี้ยไปทำอีพ็อกซี่เพื่อย่อลายเข้าเครื่องย่อลายที่ห้องส่วนดวงตา แต่ณปัจจุบันเนี่ยเราเอางานตัวเนี้ยไปขับการสแกนที่เครื่องสแกนนี้ แล้วก็เอาเข้าไฟล์ทำเป็นไฟล์ในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ส่งลงไปแล้วเขาจะเข้าเครื่อง CNC เพื่อแกะขนาดเท่าจริงได้เลยณปัจจุบัน เป็นเหมือนสแกนแบบ 3D ใช่ใช่ที่ห้องดวงตาข้างล่างเขาจะ ว้าว เขาจะแกะได้เลยแกะเป็นแม่ตาได้เลย แสดงว่าที่น้องคนข้างหลังกำลังดูอยู่ก็คือแบบที่สแกนเป็น3 มิติแล้ว สแกนมาแล้วแล้วก็ตกแต่งเพื่อความคมชัดก่อนที่จะส่งลงไปที่ส่วนดวงตาข้าง ขอ ล่าง โทษนะฮะคุณเห็นไหมว่าเป็น3 มิติ ใช่ครับใช่ครับ ละเอียดมากนะ สังเกตว่าเวลาทำเนี่ยจะมีการเอาภาพร่างหลัก ใช่ แล้วเอาสิ่งที่กำลังทำอยู่ แล้วก็เปิดตัวภาพที่ใช้เป็น reference ด้วยนะ ใช่ครับ เป็น เป็นข้อมูล อันนี้ไม่ได้ออกแบบไม้ขีดไฟถูกไหมฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ เห็นพญานาคกีฬาคิดถึงไม้ขีดไฟ จอได้เหมือนกันเห็นไหมมาก็จะเห็นว่าเป็นภาพวาดก็จะเปิดตัวรูปแบบจริงมาดูด้วย มีการเทียบคล้ายๆอันนี้เหมือนกัน มานี่เอาไปออกแบบเหรียญอะไรครับ อันนี้เหรียญปีนาฬิกาปีนักษัตริย์ของกองกษัตริย์ที่เราทำเราจะทำเป็นแผ่นขนาดใหญ่เป็นนาฬิกาแขวนผนัง นี่เราก็ปั้นเก็บเอาไว้ให้ครบ 12 ก็คือมี 12 เหรียญ ใช่ นะครับ ใช่เป็น ไซส์ประมาณเท่าไหร่พี่ ประมาณ เส้นผ่านศูนย์กลางฟุตหนึ่ง ได้ประมาณเกือบๆนั้น โอ้แสดงว่าทำอันใหญ่ก็ได้เนี่ยแหละครับ ทำใหญ่ก็ได้ครับ อันนี้พอเข้าใจแล้ว แล้วถ้าเป็นรูปปั้นแบบนั้นคืออะไรเหรอครับ อันนั้นคืองานทดลองที่เราให้น้องเขาลองปั้นอย่างเงี้ยแต่ทำเป็นงานลอยตัว คุณน้องเรียนจบด้านไหนมาครับ จบด้านประติมากรรมด้านศิลปะ ทำไมตำแหน่งนี้มีอยู่คนเดียวครับ แล้ว อ๋อทุกคนก็จะปั้นอย่างนี้ทุกคนเหมือนกันที่นั่งอยู่นี่ต้องปั้นอย่างนี้ทุกคนเหมือนกัน คือทุกคนมีสกิลพอที่จะปั้น ใช่ งานแบบนี้ได้โอ้นี่คือยอดฝีมือทั้งนั้นนะเนี่ย อันนี้เขียนว่าแบบดินน้ำมันแบบปูนปลาสเตอร์มันคือยังไงฮะ ก็คือเมื่อเราปั้นเสร็จดินน้ำมันเนี่ยเราจะเอาตัวเนี้ยไปหล่อเป็นปูนบัสเตอร์ ซึ่งจะเป็นลายลงลักษณะคือจะตรงข้ามกับตัวนี้คือเป็น Invert เนกาทีฟ กันใช่ ใช่ ไหมครับ แล้วเราก็เอาตัวเนี้ยเทกลับอีกทีหนึ่งเพื่อจะเป็นลายขึ้น แล้วก็ตกแต่งความคมชัดแต่งตัวหนังสือให้เรียบร้อยเรางานตัวเนี้ยไปเทยางซิลิโคน เพื่อเอายางซิลิโคนตัวเนี้ยไปทำเป็นอีพ็อกซี่เพื่อเป็นวัสดุที่มีความแข็งที่ผมบอกอธิบายว่าเราต้องมีเข็มในการเดินรอบตัวเนี้ยวัสดุตัวเนี้ยจะมีความแข็งทนต่อการ
โดนเหล็กเข็มเนี่ยแทงกดลงไปแล้วตัวเนี้ยใช่แล้วก็ข้างๆจะได้จี้ออกมาเป็นแบบเดียวกันส่วนงานต่อไปไกด์ของเราคือพี่ยุทธนะครับส่วนงานนี้คือส่วนงานอะไรครับส่วนงานดวงตราหรือแม่พิมพ์ครับแม่พิมพ์สำหรับปั๊มเหรียญพอเราได้ไอ้เจ้าอันใหญ่ๆจากข้างบนมาปั๊บได้ต้นแบบจากต้นแบบที่มันใหญ่อยู่เราก็จะนำมาทำให้เท่าเหรียญจริงลดขนาดมันซึ่งทำด้วยเครื่องไหนครับพี่ตอนนี้ก็จะมีอยู่2รุ่นโบราณคือเครื่องข้างหลังดั้งเดิมเลยพี่ยุทธพาไปดูรุ่นโบราณก่อนพี่รุ่นโบราณอันนี้คือวิธีดั้งเดิมตรงนี้ก็เรียกว่าเครื่องย่อลายนั่นคือต้นแบบที่เราได้จากส่วนแกะแบบข้างบนถูกต้องที่อันนี้เป็นไอตัว epoxy แล้วที่มันมีความทนทานแล้วถูกต้องฝั่งนี้ก็จะกัดลงสู่แท่งเหล็กแล้วเข้าขนาดเหรียญจริงเล็กกระติดเดียวมันเล็กมากเลยครับแสดงว่าเจ้าแขนนี้เป็นตัวที่ทำให้เหมือนแบบจากเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่ๆกลายเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางเล็กๆถูกต้องขั้นแรกก่อนพอเราได้ตัวนี้มาเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะผลิตเหรียญขนาดเท่าไหร่วัดขนาดของฝั่งนี้แล้วก็คำนวณว่าเหรียญนี้เท่าไหร่แล้วก็ตั้งระยะด้วยสเกลข้างบนนี้ก็จะเป็นขนาดเหรียญออกมาเวลากะไม่ได้กะด้วยฟันเฟืองครับกะด้วยระยะเหรอครับต้องคำนวณก่อนเอาขนาดของฝั่งนี้หารตรงนี้แล้วก็จะมีระยะของแกนตัวนี้ครับ 1,200 มิลเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าเราต้องระยะเท่าไหร่ถึงจะได้ขนาดเหรียญที่ต้องการถ้าเกิดเราเอาเข้ามาใกล้กันเกิดอะไรขึ้นครับใกล้กันหมายถึงระยะยิ่งใกล้ยิ่งโตก็ตรงนี้ระยะใช่ก็คือขนาดเหรียญก็จะมีขยับอยู่ระยะเนี้ยถ้าวางเจ้าหนี้ไว้ตรงนี้ก็คือ1 ต่อ 1ถูกต้องถ้าอยู่ตรงนี้ก็แสดงว่า1 ต่อ 1แล้วแล้วค่อยๆไล่ออกไปใช่ไล่ออกอย่างนี้เราจะเลื่อนฝั่งนี้ออกยิ่งไกลยิ่งเล็กยิ่งไกลยิ่งเล็กใช่ครับผมถามหน่อยได้ไหมครับไอ้เจ้านี่เครื่องนี้กี่ปีแล้วครับพอดีเลยนี่เห็นไหมฮะตรงนี้30 กว่าปีคุ้มค่าแล้วคุ้มโอเคอันนี้คือเครื่องรุ่นเก่าช้ามากผมเห็นแล้วสมมติ1 เหรียญใช้เวลาเท่าไหร่ครับพี่1 เหรียญเซตอัพสักประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งแต่ว่าเดินทำงานต่อเนื่องขึ้นอยู่กับขนาดเหรียญครับอย่างขนาดนี้ใช้เวลาอย่างน้อย48 ชั่วโมงโอ้โห2 วันทั้งคืนเดินต่อเนื่องแล้วถ้าเป็นแบบใหม่ครับรุ่นใหม่แบบใหม่ก็ด้านหลังครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบใหม่ซึ่งเป็นระบบ CNC แล้วก็คือเป็นซอฟต์ไฟล์เป็นโปรแกรม3 มิติมาส่งมาเป็นไฟล์แล้วก็มาแปลงเข้าสู่เครื่องแกะด้วย CNC ละถ้าอย่างนี้ใช้เวลานานไหมครับระยะเวลาเดินไม่ต่างกันเยอะครับจุดเริ่มต้นก็คือผมสตาร์ทปั๊บทำงานต่อเนื่องอย่างน้อยก็36 ถึง 40 ชั่วโมงเหมือนกันทำไมการแกะมันถึงต้องนานขนาดนั้นครับพี่เนื่องจากรายละเอียดของลวดลายเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดมากจะมีดีเทลทุกอย่างแล้วทำไมเราถึงยอมเปลี่ยนจากเครื่องนี้มาเป็นเครื่องนี้ทั้งที่จริงๆใช้เวลาพอกันหรือดีเทลมันดีกว่าครับเอาง่ายๆนะครับอย่างกรณีถ้าเรามีโครงการหนึ่งบอกต้องการเป็นเหรียญสัก3 ขนาด25 มิลลิเมตรขนาด35 มิลลิเมตรขนาด70 มิลลิเมตรส่งต้นแบบอันเดียวแล้วก็กัดขยายขนาดตรงนี้เอาเฉยๆแต่ถ้าเป็นเจ้าเครื่องนู้นอาจจะต้องทำแม่แบบหลายอันใช่แต่เครื่องนี้ปัจจุบันเรายังใช้กันอยู่ไหมครับพี่เครื่องนี้ก็ยังมีอยู่บ้างขึ้นอยู่กับงานเอาผลลัพธ์ดีกว่า2 เครื่องนี้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันไหมครับถ้าอธิบายด้วยฟีลลิ่งของคนที่ทำอยู่ก็จะบอกว่าอันนี้มันได้ฟีลแบบมันจะเรียวๆกว่าอันนี้มันจะดูแบบแข็งๆกว่าอารมณ์อะไรนะถ้าคนรุ่นเก่าประมาณนั้นดิจิตอลกับแบบเมคานิคอลประมาณนั้นผมขออนุญาตหยิบไอ้เจ้านี้ขึ้นมาดูได้ไหมครับจับนิดนึงนี่คือ epoxy คำว่า epoxy มันคืออะไรครับวัสดุคืออะไรจริงๆเนี่ยนี่ก็ epoxy เหมือนกันก็เป็นพื้นอย่างนี้เหมือนกันใช่แต่ว่ามันจะคนละเกรดกันใช่ไหมฮะแล้วก็เพราะพวกนี้มันจะได้ให้ความแข็งขึ้นอยู่กับการใส่สารให้มันคงว่าสัดส่วนเคมีนู่นนี่อะไรเยอะกันถ้าใส่ไอ้นี่เยอะไอ้นี่ก็จะแข็งกว่าประมาณนั้นอย่างโรงกระสาบตอนนี้บอกว่ามีทั้งหมด5 ที่แล้วที่นี่คือที่5ครับแล้วอย่างที่สมัยก่อนเครื่องจักรเก่าๆแบบเนี้ยสมัย100 กว่าปีก่อนมันยังมีอยู่บ้างไหมฮะเครื่องจักรที่เก่าแก่ที่สุดตอนนี้ที่โชว์อยู่จะเป็นเครื่องที่อยู่ที่โถงข้างหน้าครับอย่างเครื่องย่อลายมันจะเป็นรุ่นดำๆโบราณอันนั้นแหละที่ยังโชว์อยู่กับเครื่องที่ติดตั้งอยู่ตรงกลางสนามหญ้าข้างหน้าตรงนั้นเครื่องปั๊มเหรียญนะครับก็เป็นสมัยของที่มาจากที่อังกฤษมั้งเป็นเครื่องจักรไอ้น้ำรุ่นนั้นจากห้องนี้ละที่เราแกะออกมาได้เป็นเหรียญหนึ่งเหรียญเนี้ยมันคือเป็นอะไรเป็นแม่พิมพ์หรือไปทำอะไรต่อตัวนี้เป็นแม่ตราตัวนี้เพิ่งแค่จุดเริ่มต้นส่วนที่จะเอาไปปั๊มเหรียญจริงๆก็เรียกว่าเป็นดวงตราหรือว่าเป็นลูกตราถ้าภาษาง่ายๆมือแม่ก็ต้องมีลูกจากลายปกติให้เป็นลายกลับครับทำยังไงครับเป็นลูกตราก็เดี๋ยวจากตรงนี้เสร็จแล้วที่บอกว่าละเอียดมากแต่ยังละเอียดไม่พอนะครับเราต้องไปให้คนเนี่ยช่วยตรวจสอบแล้วก็เก็บตกแต่งรายละเอียดให้ครบถ้วนอีกนะขออนุญาตรบกวนนะครับดูแบบเพราะว่ากำลังมีสมาธิรบกวนครับดูเพราะว่ากำลังดูมีสมาธิมากๆเลยอันนี้คือทำอะไรอยู่ครับอันนี้หลังจาก
สังเกตชิ้นงานได้ขนาดจริงมาแล้วเขาก็จะต้องมานั่งตรวจสอบแล้วก็เก็บรายละเอียดของลวดลายที่เกิดขึ้นจากเครื่องจักรเนื่องจากมันมีบางส่วนเนี่ยที่จะต้องเก็บตกแต่งคุณกันโดยเครื่องจักรยังไงก็ยังไม่ได้สมบูรณ์ 100% ตัวนี้ประมาณสัก45 เท่าเพื่อเราจะต้องดูลองดูได้นะครับว่าสิ่งนี้ต้องตรวจสอบอะไรบ้าง ก็โตลองส่อง คุณลองส่อง เข้าไปหน่อยครับว่าคุณเห็นอะไรบ้าง มันจะมีเส้นมีดที่เราย่อมาอยู่มันจะเป็นเส้นเห็นไหมฮะเส้นมีดที่เราเดินในการผ่านการย่อ ครับผม ขัดไปมันจะหาย โอ้เห็นแล้วว่าง่ายๆเลยนะครับจากสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยคือสมมติมีฐานวัด1 อันสิ่งที่เราเห็นคือมันจะมีรอยขีดทะแยงจากเครื่องสิ่งที่พี่เขาทำคือพยายามเกลี่ยให้รอยเหล่านี้มันเรียบหรือแม้กระทั่งช่องว่างๆของเหรียญเนี่ยเครื่องมันจะมีการขีดแบบข้างๆมีรอยแบบเหมือนฝนตกเขาพยายามเกลี่ยรอยตรงนั้นให้มันเรียบตรงนี้พี่ใช้เวลาต่อชิ้นอีกกี่ชั่วโมงครับก็แล้วแต่ชิ้นงานครับเล็กใหญ่แล้วก็ที่มันในการย่อมาว่ามันละเอียดขนาดไหนเราก็ต้องเก็บให้หมดก็อาจจะใช้เวลาวัน 2 วันอยู่กับชิ้นงานชิ้นเดียววัน 2 วันได้กินข้าวไหมฮะ แสดงว่าส่วนที่ออกมาจากตัวเครื่องเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ยังมีส่วนเกินอยู่ไม่ถึงขนาดส่วนเกินครับด้วยข้อจำกัดของเครื่องมันก็จะมีบางซอกบางมุมที่มันยังเข้าไม่ถึงมันเป็นเมคานิกนะฮะยังไงก็จะมีบางจุดแต่เจตนาของเราคือเราต้องทำอย่างไรที่ตรงนั้นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าตรงนี้เป็นจุดที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ช่างแกะเขาจะมีประสบการณ์เขาก็จะใช้เครื่องมือที่มีอยู่เนี่ยในการที่จะจัดการตรงนั้นแล้วมันมีไหมครับที่ผ่านเครื่องมาแล้วมันกลายเป็นว่าขาดถ้าขาดถือว่าเป็นตำหนิเรายอมรับไม่ได้แสดงว่าไม่มีส่วนมากจะเป็นเกินแล้วต้องมานั่งเอาออกหรือรอยเส้นที่เราไม่ต้องการตรงนี้ซึ่งมันเป็นข้อจำกัดของเครื่องแล้วจากแม่ตรากำลังจับเป็นแม่ตราตอนนี้ก็คือเราย่อขนาดลงมาแล้วตอนนี้ได้เป็นชิ้นงานเหล็กนี่คือแม่ตรายังใช้งานไม่ได้นะครับอันนี้คือแม่พิมพ์ตอนแรกก็แล้วต้นฉบับเริ่มต้นเพราะเดี๋ยวเราจะไปต่อว่าไปตรงไหนเพราะตรงนี้จากตรงนี้ก็ต้องไปกลึงให้ได้รูปทรงที่ต้องการแล้วเครื่องนี้คือเครื่องอะไรครับพี่ครับเขาเรียกเครื่องกลึงก็คือแม่ตาที่ออกมาแล้วก็ตกแต่งแล้วสักครู่เนี่ยเราก็ต้องมากลึงเพื่อให้ได้รูปทรงแล้วจากแท่งเหล็กที่เป็นทรงกลมๆเนี่ยมันจะต้องสร้างเชฟแล้วเพราะเดี๋ยวมันต้องเอาไปใช้งานในการที่จะจ่ายเป็นตัวดวงตราแล้วสังเกตไหมนะมีลวดลายอยู่เขาก็จะต้องเซตแล้วในการที่จะเทียบมี2แบบนะครับเทียบความกลมกับเทียบการได้ระนาบกลมกับระนาบระนาบก็คือด้านหน้าเนี่ยจะต้องได้ด้านหน้าไม่เอียงอย่างนี้ถูกต้องเอียงอย่างนี้เพราะว่าชิ้นงานมันใส่เข้าไปอย่างนี้มันต้องเทียบด้านนี้ต้องนิ่งแล้วก็ความกลมตรงนี้ก็ต้องนิ่งคำว่ากลึงคือกลึงขอบเหรอครับพี่ใช่ครับเพื่อสร้างรูปทรงที่เราต้องการอย่างอันนี้ก็คือกำลังทำรูปทรงกลมกำลังพอเทียบได้แล้วเดี๋ยวเขาจะกลึงให้ได้รูปทรงตามที่กำหนดแสดงว่าจากห้องที่เรามีเครื่องแกะลายเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับพี่มันจะมาเป็นแท่งถูกต้องใช่จะเป็นท่อเหล็กใช่เป็นเหมือนแท่งเหล็กพอเราได้ตรงนี้กลึงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ชิ้นนี้แหละก็จะถูกส่งต่อไปชุบให้แข็งชุบอีกต้องชุบแข็งครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวต้นฉบับแล้วในการที่จะผลิตตัวที่ไปปั๊มคนอื่นต้องหมายความว่าวัตถุที่เราเอามาแกะตัวนี้มีความอ่อนนุ่มในการที่ตะกี้เราจะเขี่ยจะแกะจะเกาได้เขาเรียกว่าเหล็กสภาพจำหน่ายก็คือมาจากโรงงานเนี่ยเหล็กพวกนี้ก็คือยังเขาเรียกมันแข็งของมันนะแต่แข็งในขนาดที่พวกทูลต่างๆยังกัดได้อยู่เราต้องไปชุบให้มันแข็งกว่าปกติแล้วเวลาชุบมันจะไม่เสียฟอร์มของมันเหรอครับขึ้นอยู่กับเตาด้วยครับที่เรากลึงกันเมื่อกี้เนี่ยเพื่อให้มันได้ไซส์เท่ากับเหรียญจริงๆอย่างนี้ใช่ไหมครับใกล้เคียงก่อนใกล้เคียงครับแล้วตรงนี้ใช้ได้หรือยังครับถ้าตรงนี้คือใช้ได้แล้วเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าปกติพอกลึงเสร็จต้องส่งไปชุบเนี่ยคือชิ้นงานที่ผ่านการชุบแข็งแล้วชุบนี่คือชุบด้วยอะไรชุบอะไรครับปกติมันจะมี2ประเภทนะครับที่เราชุบอยู่ปัจจุบันคือเหล็กเรามีอยู่2กลุ่มที่ชุบแข็งด้วยแก๊สไนโตรเจนกับกลุ่มที่ชุบแข็งด้วยน้ำมันอันนี้เป็นประเภทของเหล็กคือผมสงสัยว่าพอเราแกะมาแล้วเนี่ยชิ้นงานแรกเนี่ยมันเป็นเหล็กที่ค่อนข้างมีความยืดหยุ่นในการแกะปุ๊บทำลายตึ๊ดแต่ระหว่างที่เราไปชุบเนี่ยมันต้องทำเลเยอร์ระดับไหนหรือว่ามันจะไม่เสียรอยอยู่บนนั้นเหรอครับในเตาชุบมันจะเป็นเขาเรียกเป็นสูญญากาศแสดงว่าในเนี้ยมันจะปกป้องทั้งพื้นผิวการให้ความร้อนก็คือการปรับโครงสร้างของเหล็กเนี่ยมันทำให้มีความแข็งเขาเรียกเมื่อเปลี่ยนรูปแล้วมันเย็นตัวอย่างรวดเร็วเนี่ยมันก็เลยมีความแข็งเป็นพิเศษตรงนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องการจากการชุบแข็งหมายความว่าการชุบของมันเนี่ยคือไอชิ้นงานชิ้นเดิมเนี่ยมันแข็งขึ้นด้วยทั้งชิ้นเลยถูกต้องไม่ได้เอาสารอะไรมาเคลือบกับมันไม่ใช่ครับให้ความร้อนมันในเตานะครับในช่องในระบบปิดให้ความร้อนแล้วทำให้มันเย็นตัวอย่างรวดเร็วโอเคโครงสร้างภายในมันเลยเปลี่ยนเลยแข็งขึ้นตามทันแล้วนะครับมันไม่ใช่ลูกชุบครับที่คุณโดนชุบแล้วคุณเอาอะไรบางอย่างไปชุบผมว่างานละเอียดมากๆพอคุณไปชุบมีอะไรบางอย่างเคลือบมันจะต้องเสียรูปความนูนมันจะความนูนจะเปลี่ยนแต่นี้ไม่ใช่การชุบของเขาหมายความว่าเขาเปลี่ยนสถานะของไอ้เหล็กชิ้นเดิมเนี่ยให้มันร้อนและเย็นเร็วลงถูกต้องมันหดตัวอย่างรวดเร็วปุ๊บ
ไอชิ้นเนี้ยมีความแกร่งขึ้นละ อ้าวแล้วพอชุบเสร็จอันนี้คืออะไรครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแม่ตาที่สมบูรณ์แบบและพร้อมที่จะไปผลิตเป็นลูกหรือเป็นดวงตรา แต่ทีนี้ตัวที่จะนำมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตดวงตาก็เรียกว่าภาษาอังกฤษก็เป็นโคนหรือว่าเป็นหุ่น แต่เราต้องมากลึงให้มีรูปทรงเป็นลักษณะกลวยเบาๆ ทำไมต้องทำเป็นกลวยครับ ทรงกลวยก็เพราะตัวนี้เผื่อการยุบตัว ซึ่งในการยุบตัวเนี่ยจะต้องอาศัยเครื่องจักรข้างหลัง การยุบตัวเนี่ยมันเท่ากับการก๊อปปี้ลวดลายจากลายขึ้นให้เป็นลายกลับ อ๋อเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันจะมีลักษณะนูนขึ้นมาเหมือนกับตัวเหรียญ ถูกต้อง ซึ่งถ้าเราเอาไปปั๊มเลยปั๊บ มันก็จะได้ เหรียญก็จะยุบเข้าไป ถูกต้อง เราก็ต้องเอาไอ้นี่มาปั๊มใส่นี่ก่อนนะครับ เอาอันนี้มากดอันนี้ อันนี้ก็จะกลายเป็นตัวที่ไปได้แบบมา แล้วค่อยไปทำให้มันนูนอีกทีหนึง ใช่เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู โอ้ดีครับดีครับดีครับ จะให้ทำให้ดูว่าเนี่ยสิ่งที่เราต้องควบคุมคืออะไร ความสะอาด เป่าคิดทิ้งก็เป่าฝุ่น เพราะพาร์ติเคิลเล็กๆที่เหมือนไม่มีอะไรแต่พอไปเจอแรงกดสูงมันก็จะไปสร้างรอยตำหนิบนชิ้นงานเหมือนกัน แสดงว่าแม่พิมพ์1อันจะมาเจอกับไอ้เจ้าตัวที่มาประกบนี่หลายๆ อันเลยใช่ไหมครับ ให้เห็นเป็นภาพรวมปกติเนี่ยถ้าเราจะผลิตเหรียญสมมติปีนี้เราบอกเราต้องผลิต 1,000 ล้านเหรียญแบ่งเป็น1 บาทสัก500 ล้านเหรียญแม่พิมพ์จะมีอายุการใช้งานอยู่ว่า1คู่เนี่ยปั๊มได้กี่เหรียญเราก็จะเอาตัวเลขตัวนั้นคำนวณกลับมาว่าใน500 ล้านเหรียญต้องใช้แม่พิมพ์สัก500 คู่เราถึงจะผลิตตัวเนี้ย500 คู่แม่พิมพ์1อันผลิตเหรียญได้กี่อันครับคำถามที่ดีขึ้นอยู่กับประเภทเหรียญครับอย่างชนิดราคา5 บาทเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ2 ล้านเหรียญต่อคู่เยอะนะเยอะเลยออกมาแล้วว้าวเนียบไหม เนียบมันไม่ได้นูนมากนะอันเนี้ยไม่ที่มันยุบเข้าไปอันนี้ต้องยุบเข้าไปละอันนี้คือยุบเพราะต่อไปต้องไปปั๊มก็คือเป็นนูนจบตรงนี้คือเราได้แม่พิมพ์ละเราได้ต้นทางของแม่พิมพ์แล้วจากแม่พิมพ์นี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการลูกพิมพ์ใช่ไหมครับกลึงให้ได้รูปทรงก่อนเพราะตัวนี้มันยังเอาไปใช้ประกอบกับเครื่องปั๊มเหรียญไม่ได้เพราะมันจะเป็นรูปทรงอย่างนี้สิ่งที่ตามมาเราก็ต้องไปกลึงให้ได้รูปทรงอย่างนี้ชุบแข็งเหมือนเดิมชุบแข็งอีกรอบนึงตัวนี้ให้มันแข็งเปล่าปกติผมใช้คำว่า hard deadening แล้วกันจากการ hard deadening เนี่ยสิ่งที่พิเศษกว่าแล้วงั้นเราบอกแข็งทั้งตัวแล้วเราบอกทำความพิเศษเฉพาะพื้นผิวอย่างเดียวก็คือชุบผิวพิเศษเขาเรียกว่าเป็นการ PVD coating แล้วเฉพาะพื้นผิวเนี่ยมันจะทนกว่าพื้นผิวหลักเนี่ยเป็น10 เท่าซึ่งไอการชุบพื้นผิวนี่คือชุบจริงแล้วใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าไอฟิล์มที่มันมาเคลือบมันบางมากเป็นไมครอนประมาณสัก3 ไมครอนมันจะมีโทนสีเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างมีหลายอันน่าสนใจในนี้ฮะว้าวอันนี้คือชุบแล้วอันนี้คือก็เรียกอันนี้เป็นเรื่องการชุบและชุบ PVD สารที่เคลือบข้างบนนี้จะทำหน้าที่เป็นเหมือนชั้นผิวป้องกันการสึกหรอของแม่พิมพ์เพื่อให้มีอายุที่ทนขึ้นโอ้โหเงาจริงๆมันมีการเคลือบอยู่จริงๆแฮะแต่อันนี้เราทาน้ำมันไว้ป้องกันสนิมหน่อยเมื่อเราได้อันนี้ปั๊บเราก็จะส่งไปยังในส่วนของงานปั๊มและเราก็จะไปเห็นแล้วว่าเครื่องปั๊มเหรียญเนี่ยออกมายังไงไกด์คนต่อมาคือพี่อูนะครับอันนี้คือส่วนงานอะไรครับพี่ส่วนผลิตเหรียญตัวเปล่าครับส่วนผลิตเหรียญตัวเปล่าและบาร์บีคิวนะครับซึ่งส่วนนี้ดีมากๆมีการจุดไฟกันแล้วพี่นี่อะไรนี่ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยพี่อันนี้กำลังหลอมโลหะอลูมิเนียมครับใช้สำหรับผลิตเหรียญสตังค์ครับ1 สตังค์5 สตังค์แล้วก็10 สตังค์1 สตังค์ยังมีอยู่เหรอครับพี่ครับยังมีอยู่โอ้โหไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยอะอุณหภูมิประมาณ600 องศาเซลเซียส600แล้วมันจะเป็นเหรียญได้ยังไงครับพี่อันนี้ดูหลอมเหมือนจะเป็นก้อนๆพอเวลาเราหลอมเสร็จปุ๊บอยู่ในริบเลยครับออกมาจะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นแท่งสี่เหลี่ยมครับสรุปแล้วคือเทใส่เจ้านี่ครับเราจะออกมาเป็นแท่งสี่เหลี่ยมแกะแบบบางๆแล้วก็จะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วเราก็จะรีดลดขนาดให้บางลงกว่านี้ครับรีดให้เป็นเหรียญเลยอย่างเงี้ยไม่ครับยังไม่เป็นเหรียญครับอันนี้ประมาณ12 มิลครับจะรีดลงเหลือประมาณ1 มิลจากนั้นเราจะเอาตรงนั้นเราไปตัดให้เป็นเหรียญกลมๆครับเหมือนขนมแหละทีนี้เป็นปั๊มขนมแล้วเป็นแบบว่าเป็นกลมๆเล็กๆตัดมาก็จะเรียบๆเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปขึ้นขอบเหรียญอีกทีนึงครับขึ้นขอบหลบก่อนถึงว่าจะแล้วก็ล้างซึ่งจากตรงนั้นเราจะเอาไอ้กลมๆอันนี้ไปประทับตาเป็นเหรียญอีกทีครับผมกลมๆนี่ก็จะไม่มีอะไรแต่จะมีลายก็จะต้องไปที่แผนกตีตาอีกทีแสดงว่าไอ้ก่อนที่เราเดินเข้ามาเนี่ยมันมีเหรียญเต็มไปหมดเลยมาจากรัสเซียบ้างมาจากแคนาดาไม่ใช่เหรียญที่จะใช้ในอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นเหรียญเฉพาะกิจทำประมาณสักปีหนึ่ง40,000-50,000 เหรียญพี่อู๋ครับแล้วเหรียญ1 สตางค์นี้เขาใช้ทำอะไรกันครับเขาใช้ในระบบธนาคารครับที่เป็นเศษทศนิยมนะครับประมาณ38 สตางค์25 สตางค์คือทำให้มันครบระบบนะครับบางทีเขาก็ต้องเอาเหรียญให้กันจริงๆไม่ใช่แค่ว่าโอนในตัวเลขอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวแล้วก็ใช้ในการทำเป็นชุดหมายถึงว่าให้ครบชุดขายเป็นตั้งแต่1 ตังค์5 ตังค์10 ตังค์แล้วก็25 ตังค์แล้วก็1 บาท 5 บาท1 บาท 5 บาท10 บาทแสดงว่าสมมุติว่าปี2567นี่
ทำคอลเลกชันใหม่ก็จะมีตั้งแต่1 สตางค์ไล่ขึ้นไปถึง10 บาทเลย เพื่อที่จะเป็นแบบ ที่ระลึก ขายที่ระลึกเก็บไว้ครับผมให้คนรู้เพราะบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่ามีเหรียญ1 ตังค์5 ตังค์10 ตังค์อยู่ด้วย ไม่รู้ครับผมก็คิดว่าไม่มีแล้วด้วยซ้ แล้วเหรียญ25 สตางค์กับ50 สตางค์ที่เราเห็นว่าสีเขาออกแดงส้มอะไรอย่างเงี้ยครับมันเกิดจากอะไรครับพี่ เกิดจากว่าเป็นเหล็กแล้วเอาไปชุบสีของตัวที่ชุบใช่ไหมครับอ๋อ แล้วเหรียญ10 บาทอะครับที่ตรงแกนกลางมันมีสีทองอันนั้นเป็นเหรียญผสมตึงแกนกลางก็จะเป็นอลูมิเนียมบอนด์ส่วนตึงขอบก็จะเป็นคิวโปนิกเกิลคือถ้าเกิดคิวโปนิกเกิลก็จะมีทองแดงอยู่ 75% แล้วก็นิกเกิลอยู่ 25% ถามอย่างหนึ่งครับไอเหรียญ1 บาทเหรียญ2 บาท5 บาท10 บาทเนี่ยเอาจริงๆสมมติเหรียญ1 บาทเนี่ยทุนทำเนี่ยมันเกิน1 บาทไหมฮะหรือเหรียญ10 บาทจริงๆทุนทำมันเกิน10 บาทยังไม่เกินครับแปลว่าคุณเอาเนี่ยคุณคิดว่าเหรียญพวกนี้แม่งเอาไปขายเป็นเหล็กเว้ยเราไปหลอมดีกว่าปรากฏว่ายังไม่เท่ายังขาดทุนนะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเหรียญบาทที่เป็นคิวโปนิกเกิลรุ่นเก่าสมัยก่อนอันนั้นน่าจะเกินราคาหน้าเหรียญก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเหล็กแทน Welcome to Game Center ครับ เพราะว่าตอนนี้เหรียญมันเยอะมากไม่เคยเห็นเหรียญเยอะขนาดนี้มาก่อนเคยเห็นเกมไอ้ตู้ญี่ปุ่นไหมที่มันมีเครื่องถ่ายเหรียญยิงพี่เอครับเกมเซ็นเตอร์นี้พี่ดูแลใช่ไหมครับใช่ครับในส่วนนี้จะเป็นส่วนของส่วนผลิตที่เรียกว่าส่วนตีตราขั้นตอนก็คือเรารับแม่พิมพ์ที่เราเรียกว่าดวงตาแล้วก็ตัวเปล่าที่เป็นต้นวัตถุดิบฮะเหรียญเปล่าเหรียญล้นเราเรียกว่าตัวเปล่าให้กล้องดูก่อนนี่เป็นเหรียญที่ถูกทำเลเยอร์มาแล้วสำหรับเหรียญ10 บาทแหละตรงกลางคุณรู้อยู่แล้วว่าเป็นสีทองขอบเป็นสีเงินเสร็จแล้วเข้าเครื่องเหรอครับเข้ายังไงครับมีการจัดระเบียบเหรียญจำนวนมากยังไงครับพี่ของเราเป็นเครื่องตีระบบอัตโนมัติเป็นเครื่องตีตาความเร็วสูงอย่างเครื่องนี้เนี่ยความเร็วในการตีตาอยู่ที่650 เหรียญต่อนาทีเครื่องที่สูงสุดอยู่ที่800 เหรียญต่อนาทีแต่ว่าเหรียญ10 บาทเนี่ยเป็นเหรียญขนาดใหญ่ที่สุดจะตีช้านิดนึงเพราะว่าใช้แรงกดค่อนข้างสูงตัวเปล่าเนี่ยเราก็จะซื้อมาจากภายนอกนะฮะบรรจุถัง200 ลิตรเราก็มาเทเข้าที่เครื่องเราจะมีระบบลำเลียงอยู่ทางด้านหลังหลังจากนั้นเหรียญจะดึงจากตัวฮอปเปอร์ด้านหลังมาอัตโนมัติมาตีตาที่ด้านหน้าทางด้านหน้าก็จะมีดวงตาอยู่ด้านล่างเนี่ยชุดหนึ่งแล้วก็มีดวงตาที่อยู่ด้านบนชุดหนึ่งแล้วก็ตรงกลางจะเป็นจานบังคับเหรียญที่เขาจะออกมาเป็นขอบเฟืองแบบนี้ฮะอยู่ด้านข้างที่นี่เราเรียกจานบังคับขอบเหรียญซึ่งแต่ละชิ้นราคาลายจะไม่เหมือนกันอย่าง10 บาทก็จะเป็นลายเรียบสลับกับเฟืองใช่อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าดีไซน์ของแต่ละชนิดราคาที่เราดีไซน์ออกแบบเราจะไม่ให้เหมือนกันทีนี้ใน1 เหรียญเนี่ยพี่แสดงว่ามีโปรเซสทั้งหมด3 อย่างคือมีปั๊มด้านบนปั๊มด้านล่างปั๊มด้านข้างซึ่งกระทำ1 ครั้งพร้อมกันทั้ง3หมายความว่าวางปุ๊บไอ้ข้างๆบีบไอ้นี่ข้างบนปั๊มตัวเหรียญจะอยู่ในจานบังคับเหรียญแล้วก็ดวงตาด้านล่างกระทุ้งขึ้นด้านบนด้วยกระทุ้งมาเจอกันตี1 ครั้งเป็นเหรียญออกมาเลยได้ลวดลายมาทั้งด้านบนด้านล่างแล้วก็ตัวขอบเหรียญด้วยมันถึงทำได้เร็วขนาด650 เหรียญต่อ1 นาทีใช่ซึ่งทุกเหรียญใช้วิธีเดียวกันทำไมเราต้องอิมพอร์ตเหรียญจากหลายๆประเทศเลยครับทั่วโลกผมเห็นมาจากแคนาดาอังกฤษรัสเซียอะไรหลายๆอย่างเลยทางระเบียบราชการใช้วิธี e-bidding เป็นประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ใครที่ราคาต่ำสุดก็จะได้งานไปอย่าง10 บาทเนี่ยเราซื้อภายในประเทศเป็นสยามสงกรานต์อยู่ที่แหลมฉบังเขาก็จะมาประมูลแข่งกันผมเห็นมีหลายเครื่องมากๆเลยเราทำตามออเดอร์เหรอครับเขาสั่งมาว่าต้องผลิตปีนี้เท่าไหร่ที่เราทำตามนั้นไปของเรามีแผนผลิตประจำปีว่าแต่ละชนิดราคาผลิตเท่าไหร่ถามไปในเชิงเศรษฐศาสตร์เพราะเหรียญมันถูกผลิตเยอะอย่างเงี้ยเหรียญเก่าๆเรามีการทำลายด้วยไหมครับมีฮะแต่หน่วยงานเราไม่ได้คนทำลายจะเป็นอีกกองนึงเป็นกองบริหารเงินตราซึ่งเขาจะมีหน้าที่ในการเอาเหรียญใหม่ให้ประชาชนจ่ายแรกแล้วก็รับคืนเหรียญเก่ากลับมาแล้วก็ถ้าเป็นเหรียญชำรุดเขาก็จะมีกระบวนการทำลายของเขาส่วนของเราไม่มีการทำลายเหรียญกระดาษเหรียญ10 บาทของเราเลยไม่มีกระบวนการทำลายแต่ว่ามีการทำลายเหรียญตัวเสียในกระบวนการผลิตมีครับผมเหรียญเสียกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่สมมติปั๊มมาอย่างเงี้ย100 เหรียญหรือ1,000 เหรียญล้านเหรียญกี่เปอร์เซ็นต์ฮะของเรามีตัวชี้วัดคุมไว้ที่ไม่เกิน56 เหรียญต่อ1 ล้านเหรียญ0.56อะไรประมาณนั้นนี้0.056 0.0056%ร้อยละถือว่าไม่เยอะน้อยมากครับถ้าเทียบกับพวกเหรียญที่ลึกที่เราผลิตอยู่ที่ 9% พวกเหรียญที่ลึกฮะไม่ใช่เหรียญกระต่ายเพราะเหรียญที่ลึกมันก็มีการผลิตที่ยากกว่าป่ะฮะเหรียญที่ลึกก็จะเป็นเหรียญพวกที่เขามาสั่งจ้างเราซึ่งมันก็จะเปลี่ยนลวดลายไปเรื่อยๆผมมีเรื่องนึงสงสัยมานานแล้วครับเวลาเราเห็นเหรียญแบบนี้มันจะกลับด้านตรงอ่ะต่อเมื่อเราทำอย่างนี้ใช่ไหมฮะนี่คือด้านตรงใช่ครับทำไมเหรียญมันไม่เป็นแบบด้านเดียวกันในทรงในทางของเรามีผลิตทั้ง2 รูปแบบ
ก็คือถ้าเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนก็คือใช้พลิกแนวนอนด้านหลังก็จะขึ้นมาเหมือนกัน อันนี้คือเหรียญกระสาบหมุนเวียนแต่ถ้าเป็นพวกเหรียญกระสาบที่ระลึกเหรียญที่ระลึกก็จะพลิกในแนวตั้งอันนี้มีความแตกต่างกันเพราะผมสังเกตได้เด็กเราทำไมต้องพลิกด้านนี้อะไรเงี้ยเข้าใจละที่เรากองตรงรอไปก่อนเพราะอะไรครับคือเรายังไม่ปล่อยลงมาเนี่ยกลัวว่าตัวเสียจะปนลงมาด้วยก่อนที่จะปล่อยออกมาเจ้าหน้าที่จะรีเช็คก่อนว่าเหรียญมีตำหนิอะไรไหมมีผงติดไหมมีรอยแตกรอยอะไรที่มันไม่พึงประสงค์นะฮะเขาก็จะหยุดเครื่องก่อนเพื่อจะเคลียร์ก่อนเช็ดทำความสะอาดแม่พิมพ์หรือเปลี่ยนแม่พิมพ์ใหม่สุ่มว่าเฮ้ยแบตชนี้สมมุติลงมาประมาณ200เหรียญโอเคไหมในนี้ประมาณ1 นาที 2 นาทีเนี่ยน้องเขาก็จะตรวจครั้งหนึ่งแล้วก็ปล่อยลงมาอันนี้เคยอยู่ท่าพระจันทร์มาก่อนนะฮะดูจากการตอกดูเนื้อเราผลิตเยอะมากขนาดนี้เพราะว่าเราต้องผลิตเหรียญ10อย่างล็อตนี้ทั้งหมดเพื่อใช้ในประเทศเท่าไหร่ครับของเราผลิตตามแผนแต่ความต้องการของประชาชนก็คือเขาก็จะมาจ่ายแลกไปเรื่อยๆปีนี้รวมที่ผลิตทั้งหมดที่กองกระสาบเนี่ย170 ล้านเหรียญซึ่งเราเคยผลิตอยู่ที่ประมาณสักปี60-61เกือบ1,000 ล้านเหรียญว้าวตอนนี้ลดมาน้อยลงมากเพราะว่ามีส่วนหนึ่งที่เราซื้อเหรียญสำเร็จจากต่างประเทศแล้วก็เรื่องของแคชเลสที่ว่าความต้องการใช้เหรียญมันน้อยลงด้วยเพราะแคชเลสทำให้การใช้เหรียญไม่เยอะขนาดนั้นแล้วแต่เมื่อกี้ชอบคำหนึ่งว่ามีเหรียญที่ผลิตสำเร็จจากต่างประเทศแล้วด้วยเราทำงานกับเขายังไงครับคือมันจะมีเหรียญที่อย่างที่เราซื้ออยู่มี50 สตางค์25 ตังค์ซึ่งเป็นเหรียญมูลค่าน้อยแต่ว่าต้นทุนสูงเราผลิตเองไม่คุ้มทางกรมก็เลือกวิธีที่จะใช้ซื้อเป็นเหรียญสำเร็จเข้ามาซึ่งถูกกว่าผลิตเองแต่ว่าจำนวนปริมาณก็ไม่เยอะด้วยแล้วแต่ปีว่าทางกรมมีนโยบายจะซื้อแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่ขึ้นกับภาวะเศรษฐกิจณปีนั้นๆที่เขาคาดการไว้ครับลังอันนี้ก็คือข้างในเป็นเหรียญหมดเลยเหรอครับใช่ครับอันนี้คือเหรียญที่เรานับบรรจุเสร็จแล้วรอที่จะเอาไปเก็บในคลังก็คือที่เก็บเหรียญสำหรับรอที่จะให้เขามาเบิกออกไปใช้งานส่วนด้านขวาก็จะเป็นเหรียญที่รอบรรจุก็จะเป็นระบบอัตโนมัติเหมือนกันเอาเหรียญมาใส่เขาก็จะบรรจุลงถุงเล็กแล้วก็ไปลงถุงใหญ่แล้วก็ไปลงกลมอย่างที่เห็นที่ท้ายลายก็เบื้องต้นจะมีหัวบรรจุถุงเล็กอยู่3หัวของเรามี3ลายผลิตอันนี้เป็นเหรียญ5 บาทใช่ไหมครับพี่ใช่ครับ5 บาทซึ่งต่อ1ถุงเราจะมีเหรียญ5 บาทกี่เหรียญครับพี่1ถุงเราเรียกเป็นถุงเล็กนะฮะจำนวน100เหรียญเดี๋ยวไปรวมมาถุงใหญ่อีกทีนึงแล้วจากถุงเล็กจะไปลงในถุงใหญ่อีกทีนึงซึ่งในถุงใหญ่มีถุงเล็กกี่ใบครับถุงใหญ่ประกอบด้วยถุงเล็ก10ถุง10ถุงเล็กทุกชนิดราคาไม่ว่าจะ10 บาท5 บาทจำนวนเท่ากันหมดคือในถุงเล็กมี100เหรียญในถุงใหญ่บรรจุถุงเล็ก10ถุงเหมือนกันหมดก็จะมีระบบเซ็นเซอร์คอยนับจำนวนพอครบ10เขาก็จะตีนปากถุงอัตโนมัติแล้วมีการรีเช็คด้วยน้ำหนักหรืออะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับพี่ใช่ครับมีนะตัวนี้เป็นตัวรีเช็คน้ำหนักเพราะว่าถ้าจะให้เครื่องมานับเพื่อการเช็คเนี่ยน่าจะไม่ไหวเอาเป็นตั้งดีกว่าว่า5 บาทสมมติว่า 1,000 เหรียญควรจะเท่านี้เขาอาจจะเป็น9ถุงหรือ11ถุงตัวนี้เขาก็จะรีเช็คด้วยเครื่องรีเช็คน้ำหนักก็คือถ้าน้ำหนักไม่ได้เกณฑ์มาตรฐานเขาจะโดนตีออกมาใช่แล้วทางเจ้าหน้าที่ก็จะต้องมาแก้ไขเอาไปผ่านลายนับมาใหม่แต่ตรงนี้เปอร์เซ็นต์การผิดพลาดน้อยมากครับเจ๋งเลยนะถุงนี้5,000ไม่เคยเห็นเลยครับใครจะได้เห็นครับแบบนี้แบงก์เหรอครับของเราจะมีหน่วยจ่ายแรกที่ว่ากองบริหารเงินตราเขาจะมีทั้งประชาชนที่เดินเข้ามาจ่ายแรกแล้วก็มีบริษัทเอกชนที่เป็นร้านค้าเซเว่นอะไรพวกนี้ก็โรตัสบิ๊กซีเขาก็มาแลกที่นี่คือเข้ามาแลกเหรียญเอาแบงก์มาแลกเป็นเหรียญใช่แล้วถ้าเรามีเหรียญเรามาแลกที่นี่ได้เหมือนกันเรารับแลกคืนเหมือนกันทั้ง2อย่างมีทั้งจ่ายออกและรับคืนพาร์ทสุดท้ายครับตอนนี้เราอยู่กับพี่ฮิมซึ่งพี่ฮิมคือตำแหน่งอะไรครับพี่ผู้อำนวยการกองกระสาบครับก็คือเป็นหัวหน้าของพี่ๆทั้ง5ท่านก่อนหน้านี้ใช่ครับที่เราอยู่ตอนนี้คืออะไรครับพี่ศูนย์การเรียนรู้ของโรงกระสาบเราครับก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโรงกระสาบเราทั้งหมดตั้งแต่ประวัติของโรงกระสาบจนถึงประวัติของเหรียญตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนปัจจุบันในห้องนี้จะเล่าถึงโรงกระสาบที่เป็นแหล่งผลิตเหรียญเราเลยซึ่งอันนี้ก็เป็นเหมือนรูปจำลองของโรงกระสาบโรงที่1ถ้ามีสถานที่แบบนี้แสดงว่าคนนอกมาได้ใช่ครับถูกไหมครับใช่ครับการศึกษานักเรียนเรายินดีรับประชาชนทุกคนเข้าสู่ศูนย์การเรียนรู้ได้เลยครับว้าวดีจังเลยแล้วมีค่าใช้จ่ายในการเข้าไหมครับไม่มีค่าใช้จ่ายค่าเก็บใดๆทั้งสิ้นมาคนเดียวก็ได้มาเป็นกลุ่มก็ได้ใช่ครับเรามีพนักงานนำชมเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับศูนย์การเรียนรู้ทั้งหมดครับเปิดกี่โมงครับปิดกี่โมงครับพี่8:30 ถึง 16 นาฬิกาครับเวลาราชการหยุดเสาร์อาทิตย์ครับเมื่อกี้ผมเห็นได้ยินมาตอนที่ตรงที่กำลังปั๊มเหรียญว่าตอนนี้การผลิตเหรียญมันน้อยลงความต้องการการใช้เหรียญมันน้อยลงไหมฮะสมัยนี้ปัจจุบันต้องยอมรับว่าสังคมไร้เงินสดมันเกิดขึ้นจริงการใช้เหรียญกระสาบในระบบการค้าขายในตลาดเนี่ยมันน้อยลงจริงแผนต่างๆเกี่ยวกับการผลิตก็ต้องยอมรับว่าลดลงแต่เราก็เปลี่ยนรูปไปเราได้ทำเหรียญที่ระลึกหรือไม่ว่าของสั่งจ้างต่างๆเนี่ยเราก็ดำเนินการทำซึ่งเหล่านี้มันเข้ามาทดแทนตอนเราไปที่ไปรษณีย์ไทย
ก็แม้กระทั่งการส่งเปอร์เซ็นต์จะน้อยลงจริงๆก็ยังมีอยู่นะคล้ายๆกับเงินบาทนี่แหละแต่ว่าสุดท้ายก็คือจะมีการปรับตัวแล้วก็มีการทำงานใหม่ๆได้อย่างนี้ก็จะเป็นการปั๊มเหรียญที่ระลึกละพี่ฮิมครับสมมุติพวกผมนึกสนุกอยากทำเหรียญเสือร้องไห้ขึ้นมาแจกคนดูอะไรอย่างเงี้ยยินดีเลยครับมันต้องทำขั้นต่ำกี่เหรียญครับ100 เหรียญ1,000 เหรียญเรารับทำทุกจำนวนครับเหรียญเดียวได้ไหมพี่1 เหรียญ10 เหรียญ100 เหรียญ100,000 เหรียญแล้วก็รับทำแต่มันก็จะมีราคาที่แตกต่างกันเพราะต้นทุนพอฟิกคอร์สมันนิ่งถ้าเราทำน้อยเนี่ยราคาก็จะสูงครับแสดงว่าฟิกคอร์สจะไปอยู่ที่ค่าปั้นแบบเยอะถูกต้องครับยังไงเรามีขั้นตอนตรงนั้นขั้นตอนทำแบบทำแม่ตาทำดวงตากันก่อนตีเหรียญนะครับปัจจุบันนี้หน่วยราชการหรือเอกชนต่างๆก็มาให้โรงกษาปเราผลิตเหรียญมากมายนะครับเหรียญที่ระลึกในรูปแบบอย่างนี้ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับมีหน้าที่มาหมดยังมีของฝากจริงทางโรงกษาปเรายินดีมากนะครับที่รายการมาถ่ายผมมีเหรียญฝากครับที่จะเป็นเหรียญของรูปทุกๆคนเลยนะครับเหรียญครับเดี๋ยวครับอันนี้ใช้เทคนิคอะไรในการทำครับพี่เป็นการยิงเลเซอร์ลงไปในเหรียญครับเทคโนโลยีใหม่อันนี้คือสิ่งที่โรงกษาปก็รับจ้างทำครับเดี๋ยวนะข้างหลังเป็นรูปผมกับอิงกับสบายโอ้น่ารักมากเลยข้างหลังของผมเป็นผมเดียวดายไม่เหมือนกันเหรออันนี้ผมรูปกับพี่จอยเดี๋ยวนะครับพี่สมมุติว่าผมอยากได้เหรียญแบบที่ยิงเลเซอร์แบบนี้มันก็จะทำง่ายกว่าแบบปั้นแบบนูนต่ำนูนสูงอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือเทคนิคยิงเลเซอร์ครับแล้วใช้เวลาทำนานไหมครับสำหรับเหรียญเลเซอร์ไม่นานมากครับเพราะว่าเราสามารถเอารูปถ่ายแล้วก็ส่งเข้าเครื่องแล้วเครื่องก็ยิงออกมาอย่างนี้ถูกต้องครับรูปครอบครัวรูปอะไรนี่ไงรูปครอบครัวผมเลยไหมเอารูปครอบครัวผมนี่ไงครอบครัวผมคุณมีพวกเราคุณจะมีพวกผมอยู่3 คนนี่ไงผมครอบครัวผมนี่แบบพี่เมื่อกี้บอกคุยกันคุณจำได้ไหมที่ผมบอกว่าเหรียญมันกลับด้านอ่ะพอเป็นเหรียญที่ลึกคุณเห็นว่ามันกลับด้านนี้นะเห็นไหมกลับเหมือนที่บอกด้านข้างใช่ไม่ได้หมุนบนเพราะเป็นเรื่องที่ผมคล่องใจตั้งแต่เด็กเลยครับผมก็หมุนเหรียญแล้วก็นั่งคิดอยู่เข้าใจละผมคิดว่าคู่บ่าวสาวที่กำลังมองหาของชำร่วยนี่เป็นอีก1 อันที่น่าสนใจมากๆเธอมาแต่งกับเราสิจะได้ทำของชำร่วยร่วมกันจะได้มีรูปเราคู่กันไงจ๊ะรายละเอียดดีมากเลยครับผมอยากให้ดูเสื้อของอิงกับหน้าอิงแบบคมชัดผมอยากให้คุณดูเสื้อผมก่อนเนี่ยเห็นไหมคมชัดเห็นไหมไอ้เสื้อคุณตรงเนี้ยคุณช่วงอกมันดูอ้างว้างเหมือนกันนะมันดูว่างๆอ่ะตรงนี้มันดูไม่มีอะไรมันดูว่างๆเพื่อนโสดครับพี่กำลังแทงแผลกันอยู่ครับเกิดมาคนเดียวก็ตายคนเดียวได้ครับพี่